สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังกระเทียมครีมชีสนุ่มมากๆค่ะความนุ่มแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อร่อยมากๆค่ะเปิ้ลเปลี่ยนการขึ้นรูปแบบก้อนนะคะเป็นแบบโรลค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ไข่ไก่นะคะเราจะใช้แค่ครึ่งฟองค่ะตีไข่ให้เข้ากันแล้วใส่ลงไปครึ่งหนึ่งหรือชั่ง25 กรัมค่ะน้ำตาลทรายเกลือยีสต์จากนั้นผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะเมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะใส่แป้งทำขนมปังลงไปค่ะผสมหรือนวดจนแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแล้วแป้งจะหายแฉะและเนียนนุ่มขึ้นค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนเขาเนียนนุ่มแล้วก็แป้งร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะแป้งติดมือเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เยอะนะคะจากนั้นเราจะพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะลวกแป้งให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งค่ะในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะมาทำในส่วนของไส้ครีมชีสนะคะครีมชีสเป็นครีมชีสอุณหภูมิห้องต้องนิ่มๆแบบนี้นะคะน้ำตาลทรายค่ะชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลทรายได้นะคะหรือไม่ชอบหวานก็สามารถลดน้ำตาลทรายลงจากสูตรได้นะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะจากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะตอนนี้ก็ผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมารีดขึ้นรูปกันนะคะเราจะใส่พิมพ์นะคะหรือสามารถใส่กระทงหรือวางบนถาดอบเลยก็ได้นะคะวันนี้นะคะจะขึ้นรูปในพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ16 ถึง 18 เซนนะคะเปิ้ลจะทำเป็น4 โรลนะคะรีดแป้งค่ะไม่ต้องกว้างมากแต่ให้ยาวออกไปนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อเรารีดแป้งได้ขนาดแล้วนะคะกว้างประมาณ1 คืบหรือสัก20 เซนนะคะยาวประมาณ30 ถึง 40 เซนค่ะจากนั้นนะคะเราใช้ครีมชีสนะคะที่เราผสมน้ำตาลเอาไว้นะคะปาดให้ทั่วค่ะปาดให้หนาเท่าๆกันนะคะเมื่อเราปาดครีมชีสเสร็จแล้วนะคะเราจะค่อยๆม้วนโรลนะคะเราจะโรลจากโรลไม่ต้องแน่นมากนะคะจากนั้นนะคะเราจะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราจะตัดเป็น4 ส่วนค่ะบนจะวาง4 ชิ้นจากนั้นนะคะนำมาวางเรียงในพิมพ์ค่ะจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศเย็นแป้งอาจจะขึ้นช้าอากาศร้อนแป้งอาจจะขึ้นไวนะคะดูขนาดให้ได้เท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบเราจะทาด้านบนด้วยไข่นะคะที่เหลือจากตอนที่เรานวดแป้งนะคะผสมกับนมเล็กน้อยค่ะผสมให้เข้ากันดีนะคะจากนั้นทาบางๆด้านบนให้ทั่วค่ะเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะระหว่างที่เรานำขนมปังเข้าเตาอบนะคะเรามาเตรียมในส่วนของเนยกระเทียมค่ะอันนี้คือเนยละลายนะคะใส่เกลือลงไปค่ะน้ำตาลทรายค่ะกระเทียมสับผสมให้เข้ากันนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีจากนั้นออริกาโนค่ะหรือพาสเลย์ก็ได้นะคะเมื่อผสมเข้ากันแล้วนะคะพักเอาไว้ค่ะ
อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆนะคะ ด้านบนเราจะทาทันทีด้วยเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้นะคะ ทาเยอะๆเลยนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ เมื่อทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักจนขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บด้านบนนะคะสามารถตกแต่งได้ด้วยออริกาโนหรือพาสเลย์เพิ่มนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ